CBM Day 12 Seminar and Exhibition on Condition-Based Maintenance Day Beyond Expectationก็สวัสดีทุกท่านอีกครั้งหนึ่งนะครับทีแรกเนี่ยคอนเซปต์เขาบอกว่าให้พูดเบสิกนะครับการวิเคราะห์ปัญหา vibration แบบเบสิกพอคิดไปคิดมาคิดว่าเบสิกทุกคนอาจจะหาเรียนได้อะไรเงี้ยนะครับก็เลยเอาแบบแอดวานซ์ขึ้นมาไม่รู้จะแอดวานซ์หรือเปล่านะครับก็ในส่วนของผมเนี่ยนะครับจะพูดเรื่องเกี่ยวกับcase study นะครับในการนำfinite element เข้ามาช่วยในการแก้ไขปัญหาเรื่องของ vibration ก่อนที่เราจะเข้าเรื่องมีคำถามครับ finite element คืออะไรครับใครตอบได้ให้รางวัล finite element analysis นะฮะคืออะไรนะครับใครตอบได้ให้รางวัลครับสมการคณิตศาสตร์มีได้แค่นี้มีใครต่ออีกไหมฮะเจอนะผมถูก2 คนเลยครับให้2 อันเลยให้คนละอันนะครับคุณพี่ท่านหน้าแล้วก็นะครับวันนี้เนี่ยผมใช้กรรมวิธีทาง finite element นะครับเข้ามาช่วยแก้ไขปัญหานะก่อนที่เราจะเข้าเรื่องเราต้องมาทำความเข้าใจว่า finite element analysis มันคืออะไรนะครับอย่างที่พี่เขาช่วยแชร์นะครับ finite element เนี่ยมันเป็นกรรมวิธีทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งนะครับมันมีคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่จะซอยแบ่งชิ้นงานแบ่งชิ้นส่วนเป็น element เล็กๆแล้วก็เอา element เล็กๆมาประกอบกันนะครับตัวอย่างถ้าผมต้องการนะครับถ้าผมต้องการหาพื้นที่รูปนี้ผมจะทำยังไงนะครับถ้าผมใช้ finite element ผมก็เอาสี่เหลี่ยมนะครับที่เป็นแมทอย่างง่ายกว้างคูณยาวนะครับเอามาแต่ละ element มาบวกรวมกันผมก็จะได้พื้นที่นี่คือ finite element นะครับแต่ถ้าเราเลือกนะครับเลือกขนาดนะครับของสี่เหลี่ยมที่ใหญ่เกินไปจะเห็นว่าเออร์เลอร์มันก็จะเยอะนะครับแต่ถ้าเราสามารถนะครับทำให้ element นะครับทำให้ element มันเล็กๆค่าเออร์เลอร์มันก็จะลดลงนะครับวิธีการหาพื้นที่ก็คือการเอาสี่เหลี่ยมเล็กๆนะครับมีกี่อันก็คูณจำนวนเข้าไปเราจะได้พื้นที่นะยิ่ง element เราละเอียดเท่าไหร่ error มันก็จะน้อยลงเท่านั้นนี่คือวิธีการนะเสร็จแล้วถ้าเป็นพื้นที่ธรรมดาโอเคกว้างคูณยาวเราหาค่าได้นะครับแต่ถ้าเป็น material นะครับถ้าเป็นเครื่องจักรนะครับมีเรื่องของ material เนี่ยมันก็จะมีในส่วนของตัวนี้นะครับเราวิเคราะห์แบบไหนใช้วัสดุอะไรจุดจับยึดยังไงนะครับเราสร้างโมเดลมาใส่ค่า constant หรือค่าเงื่อนไขให้มันนะครับแล้วก็แบ่งมันเป็น element เล็กๆแล้วก็ simulation นะครับสิ่งที่ผมจะพูดในวันนี้ก็คือการเอาการ simulation เข้าไปช่วยในการวินิจฉัยปัญหาแล้วก็ออกแบบเครื่องจักรมาดูกันนะครับปัญหาของผมก็คือว่าเขามีเครื่องเพจตัวหนึ่ง500 ตันนะครับเวลามันเพจชิ้นงานแล้วมันเกิดการโยกนะครับโยกซ้ายขวาเนื่องจากว่าในโรงงานมันก็จะมีความลับผมไม่สามารถถ่ายวิดีโอตอนที่มันโยกมาได้แต่ลักษณะการโยกของมันก็คือว่ามันเพจ
ตึ้มหนึ่งนะครับแล้วโครงสร้างมันก็โยกนะครับโยกในลักษณะแบบนี้ถามว่าทำไมมันถึงโยกนะครับถ้าเราดูนะครับไอ้รูปตรงเนี้ยนะครับรูปตรงเนี้ยนะครับรูปตรงเนี้ยมันอยู่ข้างบนนะครับเราเห็นว่ามันเป็นโครงนะครับแต่ข้างล่างตรงเนี้ยเรามองไม่เห็นซึ่งข้างล่างมันอยู่ตรงนี้นะครับข้างล่างมันอยู่ตรงนี้นะครับมันเป็นคานนะครับคานบีม2 อันวางแล้วก็มีเครื่องเพชรอยู่ตรงกลางนะครับถามว่าเวลาเพชรปึ้มมันเกิดการโค้งใช่ไหมมันยุบตัวแล้วมันก็ดีดกลับมานะครับเป็นธรรมชาติของมันที่มันยุบลงไปแล้วมันก็จะเด้งกลับมานะครับพอมันเด้งกลับมามันเด้งไม่พร้อมกันมันก็จะเกิดการโยกไปมานะครับอันนี้เป็นเรื่องธรรมชาตินะครับแต่มันเกิดปัญหานะครับก็ต่อเมื่อผู้บริหารเดินมานะครับต้องบอกว่าเคสเนี้ยมันสั่นมา10 ปีนะครับมันสั่นแรงมา10 ปีนะครับแต่ไม่มีใครไปยุ่งกับมันทำงานได้นะครับแต่วันหนึ่งผู้บริหารเดินมาแล้วมันสั่นแรงมันก็เลยเป็นปัญหาผมก็เลยได้เข้าไปนะครับถามว่ามันทำงานมา10 ปีทำไมมันยังทำได้มันเป็นเรื่องของระบบนะครับมันมีการสลายพลังงานมีการยืดหยุ่นของมันเป็นเรื่องธรรมดานะครับมันก็เลยอยู่ได้ก็จะมีบางชิ้นส่วนที่มันแตกแต่ทีนี้นะครับปัญหาคือผู้บริหารระดับสูงมาเยี่ยมโรงงานแล้วเจอดูว่ามันไม่ปลอดภัยนะครับเราก็เลยได้เข้าไปวิเคราะห์ปัญหาว่าทำไมมันสั่นแบบนี้นี้จากรูปที่เราเห็นนะครับเราจะเห็นว่าไอ้เครื่องจักรมันโยกอย่างนี้ถามว่าถ้าเราจะต้องการหาสาเหตุโดยการใช้ vibration analysis เราก็จะต้องเลือกจุดวัดใช่ไหมฮะว่าเราจะวัดตรงไหนที่จะสามารถ analysis ปัญหาได้จากรูปนะครับเราจะวัดด้านซ้ายหรือด้านขวาครับจุดนะครับตรงนี้เซ็นเซอร์ตัวนี้นะครับอันนี้คือจุดวัดผมวัดที่คานนะครับด้านล่างของคานกับตรงนี้นะครับวัดที่ด้านข้างของเครื่องจักรถ้าเป็นเราจะเลือกจุดวัดในการที่จะ solving ปัญหาโดยใช้ vibration analysis เราจะเลือกวัดรูปไหนครับขวามือหรือซ้ายมือฮะมีใครช่วยตอบไหมฮะซ้ายกับขวา50-50ซ้ายมือเหตุผลเพราะว่านะครับผมก็คิดอย่างเดียวกับพี่นะครับวัดรูปนี้เพราะว่าอะไรเพราะว่ามันเป็นซอสมันน่าจะเป็นซอสของรูปร่างที่มันเกิดขึ้นนะครับถ้าเราวัดตรงนี้โอเครูปนี้มันคือเอาท์พุตที่เราเห็นว่ามันโยกนะครับถ้าเราวัดด้านนี้เราจะเห็นความถี่อยู่ค่าหนึ่งแต่ถ้าเราวัดตรงนี้นะครับเราก็จะเห็นซอสของมันว่าเวลามันกดคานมันเกิดการยุบตัวแล้วมันมีการกลับเฟสยังไงทำไมมันถึงโยกอย่างนี้ทำไมมันไม่โยกพร้อมกันนะครับทีนี้เมื่อช่วงเช้านะครับของดร.เซอร์เกย์นะครับเราใครเข้าไปดูบ้างครับเรื่องของ ODS นะครับ ODS ในการแสดงในการแก้ปัญหานะครับการสั่นสะเทือนมันก็จะมีเทคนิคเข้ามาช่วยในการมองปัญหาก็คือการใช้ ODS เข้ามาช่วยนะครับODS คืออะไรครับใครตอบได้ให้รางวัล ODS คืออะไรครับใครตอบได้ให้รางวัลแสดงว่าไม่มีใครเข้าห้องนู้นเลยครับ ODS ครับใครตอบได้ ODS คืออะไรเชิญครับผมเป็นกระบวนการวิเคราะห์การสั่นสะเทือนชนิดหนึ่งมีใครตอบอีกไหมครับ
ถ้าไม่มีใครตอบผมง่ายถูกนะครับ ODS เป็นกระบวนการแสดงนะครับเป็นกระบวนการทางคณิตศาสตร์ตัวหนึ่งที่จะแสดงให้เห็นรูปร่างการสั่นสะเทือนในขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงานนะครับ O ก็คือ operation นะครับ D ก็คือ deflection นะครับ S ก็คือ shape นะครับรูปร่างการสั่นสะเทือนในขณะที่เครื่องจักรกำลังทำงานอยู่นะครับนั้นนะครับผมก็เอาเทคนิค ODS เข้ามาช่วยในการมองปัญหานะครับว่าตอนที่เครื่องมันเพจปึ้งแล้วมันก็สั่นมันมีพฤติกรรมยังไงมันมีความถี่ยังไงนะครับ ODS ก็มีอยู่2เทคนิคแบ่งเป็น2แบบก็คือfrequency domain ODS กับ time domain ODS ครับผมก็เลือกนะครับเลือกใช้ time ครับทีนี้เนื่องด้วยเครื่องมือผมเนี่ยนะครับมีเซนเซอร์มี channel รับนะครับ channel วัดรับค่าได้ทั้งหมด10 channel นะครับมันก็เลยเป็นข้อจำกัดนะครับว่าจุดวัดแต่ละผมเนี่ยมันจะห่างกันผมมีทั้งหมด10จุดนะครับผมก็แบ่งเป็นข้างละ5นะครับตามนี้อันนี้พอมันเพจขึ้นมาตึ้มหนึ่งเราก็จะได้สัญญาณการสั่นออกมาจากนั้นผมก็ใช้สัญญาณการสั่นเนี้ยเอาไปซิมูเลชันดูนะครับตอนนี้ผมซิมูเลชันเฉพาะคานข้างล่างที่มันเป็นตัวต้นเหตุไม่ได้เอาข้างบนมาดูนะครับเกิดอะไรขึ้นนะครับจากสเปกตรัมที่ผมเห็นนะครับผมพบความถี่ที่มันน่าสงสัยอยู่2ความถี่เพราะว่ามันมีค่าขนาดการสั่นสูงนะครับก็คือค่านี้นะครับแท่งนี้เด่นชัดแล้วก็แท่งนี้เด่นชัดนะครับมี2ความถี่ที่ผมสนใจคำถามนะครับปัญหาที่เราเห็นว่าเครื่องจักรมันโยกอย่างเงี้ยนะครับคือความถี่ไหนครับใครตอบได้ให้รางวัลเพราะอะไรครับถูกต้องครับความถี่ 3.25 เฮิรตซ์เป็นตัวทำให้โครงสร้างมันเกิดการโยกกลับไปกลับมาเพราะอะไรเพราะว่าคานมันวิ่งขึ้นวิ่งลงสลับกันใช่ไหมฮะงั้นตอนนี้เวลาเครื่องเพจมันทำงานปึ้มหนึ่งเนี่ยมันมีความถี่ที่เป็นประเด็นอยู่2ความถี่นะครับและทำให้เกิดการโยกทีนี้แล้วเราจะแก้มันยังไงนะครับเราจะแก้มันยังไงนะครับวิธีการแก้อะไรทำไงครับว่าเครื่องสั่งมันเกิดการโยกมันโยกเพราะว่าคานมันอาจจะอ่อนแอนะครับทำไมเขาถึงวางเครื่องจักรไว้ตรงกลางแล้วก็จะมีซัพพอร์ตอยู่ซ้ายขวาเราไม่รู้ผมก็ไม่รู้เขาอาจจะมีคอนเซปต์ดีไซน์เขาอีกแบบหนึ่งแต่ถึงปัจจุบันเนี่ยเครื่องจักรมันถูกตั้งมาแล้วและตอนนี้เครื่องจักรมันอ่อนแออยู่นะครับเครื่องจักรมันอ่อนแอมันก็เลยทำการโยกไปมานะครับวิธีการแก้ไขก็คือเราก็ทำให้เครื่องจักรมันแข็งแรงขึ้นแล้วจะแข็งแรงไงครับดามดึงดันนะครับทำให้ค่าคานมันแข็งแรงขึ้นนะครับเราเห็นเนี่ยคานมันสั่นเนี้ยนะครับคานมันสั่นเราจะทำยังไงให้มันแข็งแรงขึ้นครับถ้าเป็นเราเอาเสาตรงกลางตั้งไว้ยันมันไว้นะเนี่ยตรงกึ่งกลางอันนี้นะครับตอกเสาเข็มกั้นไว้ตรงกลางเวลาเคาะปึ้มมันก็แข็งมีใครเห็นด้วยผมบ้างครับนะครับ2
สแปนมันยาวไปหรือเปล่าถ้าลดสแปนมันก็แข็งใช่ไหมฮะว่าความแข็งค่าซิฟเน็ตของระยะสแปนเนี่ยมันขึ้นกับระยะ L นะถ้าคานมันสั้นมันก็จะแข็งมากถ้าคานมันยาวๆมันก็จะอ่อนแอนะมันก็มีหลายวิธีใช่ไหมฮะที่ทำให้คานตัวนี้มันแข็งแรงขึ้นที่จะช่วยแก้ปัญหาการสั่นสะเทือนได้ถ้าเราไม่มี finite element เราก็ต้อง try out and error ลองผิดลองถูกไปเรื่อยๆถามว่างบประมาณเท่าไหร่เรามีเวลาหยุดเครื่องจักรเราไหมนะครับทฤษฎีโอ้โหมี dip indicate ด้วยมี dip ด้วยนะครับ order 4นะครับอันนี้ไม่ต้องพูดถึงนะครับถ้าคานเป็นแบบนี้นะครับฟิกซ้ายขวามันมีสมการทางคณิตศาสตร์รองรับพฤติกรรมของมันโหมดเชฟของมันอยู่แล้วนะครับมันสามารถเข้าระบบไฟไนท์ได้ทีนี้ถ้าเราดูจากสมการเนี่ยนะครับมันก็จะมีตัวแปรที่เราสามารถที่จะเล่นกับมันได้ทำให้มันแข็งแรงขึ้นตัวแปรมีอะไรบ้างมีค่าอิลาสติกโมดูลัสนะครับเราทำยังไงค่าอิลาสติกมันจะเพิ่มขึ้นครับเปลี่ยนวัสดุถูกไหมฮะเพราะว่าอิลาสติกโมดูลัสขึ้นอยู่กับวัสดุใช่ไหมฮะค่า moment of inertia นะครับค่า mass density ค่าพื้นที่หน้าตัดนะครับถ้าระบบแบบนี้นะครับสิ่งที่ผมจะมองที่จะเพิ่มขึ้นก็คือตัว I กับตัว A นะครับ I กับ A ถ้าเราสามารถปรับปรุงเปลี่ยนแปลงค่า I กับค่า A มันก็ช่วยให้โครงสร้างของเราแข็งแรงขึ้นได้ทีนี้นะครับพอ I กับ A มันก็เกี่ยวข้องกับความถี่ธรรมชาติเกี่ยวข้องกับ static deflection นะครับ static deflection ก็คือระยะยุบตัวเมื่อมีมวลมากดทับมันนะครับมันก็เกี่ยวข้องกับความถี่ธรรมชาติซึ่งแน่นอนตัวแปร e กับ i กับ a นะครับในระบบนะครับในระบบที่จะวัดเปรียบเทียบนะครับว่ามันมีนัยยะยังไงเนี่ยมันวัดยากหรือค่าstatic deflection ในความเป็นจริงมันวัดยากนะครับผมก็เลยเลือกใช้ตัวความถี่ธรรมชาติที่เป็นตัวแปรทางอ้อมเนี่ยเข้ามาใช้ในการ verify ผลของ finite element นะครับมาดูว่าผมverify ไงอันนี้ก็เป็นเรื่องของสมการทางคณิตศาสตร์ในเรื่องของโหมดเชฟนะครับในตำรามันก็จะบอกว่าระยะความยาวเท่าไหร่มันจะเกิดรูปร่างยังไงจากสมการข้างต้นเนี่ยนะครับผมจะรู้ว่ามันมีโหมดเชฟมันมีความถี่ธรรมชาตินะผมก็ใช้ finite element นะครับ finite element ก็คือตัวนี้นะครับผลจากการซิมแล้วก็เปรียบเทียบกับผลจากการวัดการสั่นจริงๆอันนี้คือผลจริงๆที่เกิดขึ้นนะครับ ODS ก็คือผลจริงๆเทียบกับ finite element นะครับงงไหมครับตรงนี้นะครับผมสร้างโมเดลในคอมพิวเตอร์มานะครับให้เหมือนกับของจริงนะครับเสร็จแล้วผมก็ใส่ค่าcondition ให้มันว่ามันมีจุดจับยึดยังไงมี material เท่าไหร่รับแรงเท่าไหร่มีสภาพแวดล้อมยังไงใส่ข้อมูลให้กับโมเดลไฟไนท์ของผมตัวนี้นะครับแล้วก็ verify ว่ามันให้รูปร่างการสั่นกับความถี่ธรรมชาติตรงกับผล ODS ไหมนะครับจากรูปเนี่ยจะเห็นว่ามันให้ค่านะครับ
โหมดเชฟกับความถี่ที่ใกล้เคียงกันใกล้เคียงกันนะอันนี้คือผล error 1% แสดงว่าโมเดลที่ผมสร้างขึ้นมามันเป็นตัวแทนของระบบได้ก่อนที่พี่ๆทุกคนเนี่ยจะเอา Finite Element ไปใช้ให้เกิดประสิทธิภาพพี่ต้องมีตัว Verify ว่าโมเดลของพี่ถูกต้องหรือเปล่าครับเพราะว่า Finite Element เราใส่ค่า Parameter ค่าน้ำหนักค่ายังโมดูลัสค่าจุดจับยึดมันยังมีพารามิเตอร์อีกหลายตัวที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปในระบบมันก็เลยทำให้เกิด error แต่ถ้าพี่มีการ verify นะครับของผมเนี่ย verify กับ ODS ซึ่งเป็นผลการวัดจริงๆนะครับ verify เสร็จโอเค error 1% สามารถใช้โมเดลนี้ไปทำอะไรก็ได้นะครับจากนั้นผมก็เอาไปทำอะไรก็ได้นะครับผมก็เอาโมเดลของผมไปดีไซน์นะครับไปดีไซน์ว่าผมจะเพิ่มค่า i ยังไงผมก็ดับเบิลไซส์เข้าไปนะครับเพิ่มดับเบิลไซส์ก็คือเพิ่ม b เพิ่ม s กำลัง3กำลัง2เพิ่มพื้นที่หน้าตัดของโครงสร้างบีมนะครับจะเพิ่มด้านข้างเพิ่มด้านล่างเป็นคางหมูผมสามารถดีไซน์ได้เพราะโมเดลผมถูกต้องทีนี้ผมก็ดีไซน์ไปค่านี้คือค่า static deflection ก่อนที่จะ modify โมเดลนี้อ่านค่าได้ 2.97 พอ double size อ่านค่าได้ 2.09 นะครับพอเอาบีมมาไว้ด้านล่างเป็นแบบขนานแบบนี้เป็นแบบคางหมูค่า deflection เหลือ 1.6 อันนี้คือไฟไนท์ความถี่นะครับความถี่ธรรมชาติก่อนหน้านะครับอยู่ที่ 3.29 พอดีไซน์แล้วอยู่ 4.29 นะครับถ้าเอาไว้ข้างล่างอยู่ 4.03 โหมดอีกอันนึงนะครับก่อนก็คือ 12.38 พอดีไซน์เสร็จได้ 14.88 กับ 16.23 ถ้าเราเห็นโมเดลนี้นะครับเป็นเรานะครับเราจะเลือกรูปแบบไหนในการแก้ปัญหาเครื่องเพจตัวนี้ผมดีไซน์ให้3แบบนะครับดีไซน์1ดีไซน์2ดีไซน์3นะครับแต่ละค่าให้ผลตามนี้นะครับถ้าเป็นเรานะครับเราจะเลือกใช้ดีไซน์ไหนครับ1 2 3มีใครช่วยแชร์ไหมฮะแต่ละแบบมันทำให้โครงสร้างแข็งแรงขึ้น3มีเหตุผลประกอบไหมครับว่า3ทำง่ายกว่าอันที่2นะครับอันนี้ผมไม่แน่ใจเพราะว่า2เหตุผลไหมฮะ deflection shape นะครับ 1.069 นะครับนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับผมนะครับผมเลือกตัวนี้นะครับดีไซน์1เหตุผลของผมที่เลือกเพราะว่าผมสนใจโหมดที่1โหมดที่เป็นอย่างเงี้ยฮะนะครับไอโหมดที่4ตัวเนี้ยนะครับเป็นโหมดของการเพจตึมแล้วก็ยกขึ้นยกลงนะครับแต่โหมดที่เห็นโยงเงี้ยนะครับเป็นโหมดที่ความถี่อันนี้
นะครับซึ่งจากสมการข้างต้นเนี่ยนะครับถ้าความถี่อันนี้สูงขึ้นแสดงว่ามันแข็งแรงขึ้นแข็งแรงกว่านะครับผมก็เลยเลือกนะครับเลือกที่ดีไซน์1แต่ถามว่าผิดหรือถูกนะครับผิดหรือถูกผมไม่รู้ว่าไอ้ที่ผมเลือกมันจะเป็นสิ่งที่ดีที่สุดนะครับมันขึ้นอยู่กับเราตกลงเรามาดิสคัสกันว่าเอ้ยผมเป็นกังวลว่านะครับถ้าผมเลือกโมเดลเนี้ยมันทำให้ค่า deflection มันน้อยก็จริงนะครับผมกลัวว่าถ้าเขาเพจไปเนี่ยมันจะสะท้านกลับมากับชิ้นงานเขาหรือเปล่าผมก็ยังไม่ได้เก็บข้อมูลว่ามันมีผลกระทบไหมนะครับแต่ถ้ามันไม่มีผลกระทบมันอาจจะลองดูได้นะครับทีนี้เราตกลงกับโรงงานแล้วว่าโอเคนะครับเหตุผลก็คือผมเลือกตรงนี้นะเพราะว่าโหมดตรงเนี้ยมันเยอะมันทำให้ฝั่งเนี้ยการโยกเนี้ยมันแข็งแรงผมเลือกแล้วนะครับเลือกแล้วเสร็จผมก็ไปแก้ไขโดยการดับเบิลไซด์ทั้งสองข้างครับแล้วก็วัดค่าออกมาพอวัดค่าออกมาเสร็จนะครับสิ่งที่ได้คือนะครับความถี่เปลี่ยนแปลงนะครับขยับสูงขึ้นมันแข็งแรงขึ้นแต่รูปร่างการสั่นยังคงเหมือนเดิมมีใครพอจะให้ผมได้ไหมครับว่าทำไมรูปร่างการสั่นถึงยังเหมือนเดิมฮะมีใครตอบได้ไหมฮะเหลือชิ้นสุดท้ายอันนี้ยกมาไม่ได้แจกนะครับต้องมาตั้งไว้เฉยแจกอันนี้นะครับนะครับมีใครพอจะบอกได้ไหมว่าทำไมนะครับเราแก้ให้มันแข็งแรงขึ้นความถี่มันขยับขึ้นแต่รูปร่างมันยังคงเหมือนเดิมถ้าเราดูฮะรูปร่างเหมือนเดิมมันยังคงโยกเหมือนเดิมมีใครตอบได้ไหมไม่ได้เปลี่ยนแปลงการทำงานยังไม่ถูกเท่าไหร่ครับแต่ผมให้เนื่องจากว่ากล้าตอบนะครับมันคือธรรมชาติครับหมายความว่ามีคานอยู่ตรงกลางมีน้ำหนักมีคานถูกฟิกสองข้างแล้วมีน้ำหนักกดตรงกลางนะครับไม่ว่าคุณจะเปลี่ยนความถี่ธรรมชาติไปไหนแต่โหมดเชฟมันยังคงอยู่เหมือนเดิมมันเป็นธรรมชาตินะครับหรือไปหรือท่อเรายาวๆเราฟิกหัวท้ายแล้วเราดีดตรงกลางนะครับถึงเราจะเปลี่ยนมันแข็งแค่ไหนมันก็คงยังโหมดเชฟนี้เหมือนเดิมมันคือธรรมชาตินะครับอันนี้ผมไม่ได้เปลี่ยนแปลงธรรมชาติมันเพียงแต่ว่าผมทำให้มันแข็งแรงขึ้นนะครับค่าที่ได้นะครับตัวเลข14 เฮิร์ตซ์ 4.25 เฮิร์ตซ์เทียบกับผลไฟไนท์นะครับคอนเฟิร์มว่าโอเคโมเดลมันถูกแล้วพอทำจริงแล้วมันเป็นไปตามที่เรากำหนดไหมนะครับอันแรกอันนี้คือก่อนที่เราจะทำการแก้ไขนะครับแล้วก็ verify โมเดลสามารถใช้งานได้error 1% นะครับเอาโมเดลที่ได้ไปดีไซน์นะครับดีไซน์เสร็จแล้วก็วัดเอาพุตออกมาหลังจากดีไซน์นะครับนี่คือerror ของมันนะครับerror ของมันตอนนี้นะครับที่โรงงานก็พึงพอใจนะครับสำหรับการทำให้มันสั่นลดลงนะครับก็สรุปนะครับสุดท้ายของเซกชันผมก็คือว่าการใช้ไฟไนท์อิเลเมนต์นะครับก็ช่วยลดนะครับความลดค่าใช้จ่ายในการลองผิดลองถูกลงนะครับโอเคนะครับในส่วนของผมก็มีเคสประมาณนี้มีท่านใดมีข้อสงสัยไหมครับมีคำถามไหมฮะมีไหมคะยกมือได้เลยนะคะทุกคนเข้าใจหมดเลยค่ะอาจารย์ผมถามตลอดเลยมีรางวัลใหญ่ รางวัลใหญ่
นะครับเนื่องจากมันชิ้นใหญ่นะครับก็เลยให้เป็นรางวัลใหญ่ได้รับการสนับสนุนจาก Instrument Resource นะครับเป็นแก้วเก็บความเย็นนะครับมีใครจะถามไหมครับถามเลยทันทีนะคะ เชิญค่ะ อย่างเจอกรณี vibration นะครับ frequency แบบเมื่อกี้นะฮะทีนี้ในกรณีที่dimension หรือว่า shape ของตัว element เนี่ยนะครับมันค่อนข้างที่จะ complicate มันซับซ้อนนิดหนึ่งนะครับการวัดจุดที่ detect กันนะครับบางครั้งเนี่ยเราไม่ได้วัดแค่จุดเดียวนะครับบางครั้งก็คือวัดที่จุดเดียวนะครับถามว่าความแตกต่างหรือจุดจำนวนที่วัดเนี่ยนะครับมันดีส่งผลดีหรือผลเสียถ้าเปรียบเทียบกับการวัดที่จุดเดียวที่มองภาพรวมมันนะครับนะครับขอบคุณสำหรับคำถามนะครับเป็นนางงามไปเลยถ้าผมตอบผิดประเด็นต้องยกมือทวงผมเลยนะครับการสื่อสารมีปัญหาอยู่ช่วงนี้นะครับก็สำหรับข้อมูลนะครับการวัดเซนเซอร์มันคือการเก็บข้อมูลการดึงข้อมูลมานะครับถ้าเรามีข้อมูลเพียงจุดเดียวนะครับมันยังอาจจะยังไม่เพียงพอในการมองหลายๆด้านนะครับแต่ถ้าเราวัดหลายๆจุดนะครับเราก็จะเห็นนะครับข้อมูลที่หลากหลายอย่างเช่นเชฟนะครับในการดูรูปร่างการสั่นสะเทือน ODS เนี่ยนะครับถ้าเราวัด2จุดนะครับมันอาจจะโค้งเป็นตัว S นะครับแต่2จุดมันอาจจะมองเห็นเป็นเส้นตรงนะครับมันเลยทำให้การตีความผิดแล้วเท่าไหร่ที่จะเหมาะสมถ้าเยอะโอเคดีนะแต่เสียเวลานะครับแล้วเท่าไหร่มันจะเหมาะสมนะครับในการเลือกเซอร์เวย์รูปร่างเราจะต้องมีเชฟอยู่ในใจว่าธรรมชาติมันน่าจะเป็นรูปร่างไหนบ้างมันน่าจะเกิดโหมด1โหมด2เป็นตัว S โหมด3เป็น 3S อะไรอย่างเงี้ยนะครับเราก็ปักเซ็นเซอร์ที่จะแสดงให้เห็นโหมดที่เรากำลังจะอยากดูนะครับถ้า10จุดเพียงพอก็ใช้10จุดประมาณนี้ค่ะไม่ทราบว่าตรงหรือเปล่ามาดู โอเคนะครับถ้ามีคำถามแล้วผมก็ขออนุญาตจบเพียงเท่านี้นะครับ